ข้างและแกน Z ก็คือแนวดีนะฮะเป็นนิยามทั่วไปนะครับในกรณีนี้เขากำลังวัดแรงที่จะทำกับล้อในแนวแกนดีผมไม่ทราบล้อไหนนะแต่เห็นได้ว่าที่ความเร็วต่างกันนะ65 55 45 30เนี่ยเห็นไหมครับว่าเทรนด์มันเหมือนกันหมดเลยคือสีแดงต้องอยู่ข้างบนแล้วก็ไล่มาเป็นสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูเพราะอะไรฮะเพราะความเร็วสูงขึ้นแรงก็มากขึ้นนั่นเองแล้วก็เห็นว่าพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นเหมือนกันหมดที่ความถี่มันต่ำกว่า100 เฮิร์ตซ์หรือมากกว่า100 เฮิร์ตซ์ซึ่งก็ make sense นะฮะไม่ใช่ว่าที่ความสปีด65 ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยพารากรรมต่ำกว่า45เป็นไปไม่ได้นะก็บอกได้ว่าข้อมูลนี้น่าสงสัยนะอาจจะมีปัญหามีความพลาดเกิดขึ้นแล้วนะครับ Now there's one other thing that a spectral analysis allows you to do. If I'm looking at this data, I would say, okay, I've got a spike here, this frequency, and I have spikes here, at these frequencies. They're consistent. Why are they there? What is causing these spikes? And if I'm an engineer developing a vehicle and I see spikes that I don't anticipate and they're consistent no matter what the speed, I may try to figure out right then why are those there and how can I dampen them, because we don't necessarily like spikes. โอเคนะทีนี้มีข้อมูลน่าสนใจนะฮะจากกราฟนี้เนี่ยมันบอกได้เยอะมากนะครับถ้าเราเข้าใจว่านี่เรากำลังวิเคราะห์รถยนต์อยู่นะลองสังเกตดูนะครับว่าทำไมพีคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดที่1แล้วก็100 เฮิร์ตซ์แล้วก็200 เฮิร์ตซ์เป็นตัวเลข1แล้วก็100แล้วก็200สังเกตดูนะฮะนั่นเป็นการบอกเทสต์เอนจิเนียร์ว่าดีไซน์เอนจิเนียร์ว่าเนี่ยมีพฤติกรรมเนี่ยเกิดขึ้นแล้วคืออะไรฮะรู้จักคำว่าอะไรนะresonance หรือที่สุดแล้วใช่ไหมทฤษฎีมันคืออะไรฮะ NF ใช่ไหม N เท่ากับ1 ถึง infinity ฉะนั้นเนี่ยความถี่ที่เกิดค่าแรกก็คือ1 เฮิร์ตซ์จากนั้นก็ต้องคูณด้วย N เป็น2ก็เป็น2แต่ตัวนี้มันเป็นแกนเป็น100 เท่านะก็กลายเป็น100 เฮิร์ตซ์แล้วก็200 เฮิร์ตซ์นั้นสรุปว่าที่100 เฮิร์ตซ์นะ200 เฮิร์ตซ์เนี่ยมันมีพฤติกรรมการเกิดอะไรฮะการสั่นคล้องเกิดขึ้นของพาร์ทบางตัวของช่วงล่างรถยนต์ถ้าเราเป็นดีไซน์จริงๆเรารู้ว่าเราจะให้มีไหมล่ะเพราะว่าเวลาเกิดเนี่ยคนขับจะรู้สึกอะไรฮะมันจะอื้อๆนะสั่นเล็กน้อยแต่ว่าวิวฟอร์เนี่ยมันบอกได้แต่ถ้าคนขับไม่รู้สึกว่าสิ่งนิดเดียวแต่เราต้องการให้ขับขี่ไปไงฮะต้องสมูทใช่ไหมมันอัดซิลนะฮะต้องเรียบนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับใหม่ฮะต้องมีการดีไซน์ใหม่เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวนี้มันหายไปThis is force versus acceleration. Okay? Force versus acceleration. Again, 4 speeds. Again, you see the trend matches. Your acceleration and your force seem to line up very closely. Therefore, validating, and honestly, this test was meant to validate the signals coming off the wheel force transducers versus an accelerometer. And you can see the data points are very close. And it is one of the reasons they put accelerometers and wheel force transducers together on a vehicle, to make sure your signals validate each other. You are going to have that both in every report? In most tests, you will have accelerometers and you'll have wheel force transducers, and part of the reason is to make sure your data is lining up the way it should. คือ report transducer เนี่ยมันเก็บข้อมูลสำหรับขับขี่ใช่ไหมถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าข้อมูลที่วัดมาเนี่ยมันถูกต้องแม่นยำไหมนะจริงหรือเปล่าทำไงนะเขาก็
เปรียบเทียบผลระหว่างกรณีเอา accelerometer ก็คือหัววัดความเร่งนะไปติดเอาไว้ตรงวิวฟอสนั่นแหละครับแล้วดูว่าค่าที่ได้ออกมาจากวิวฟอสกับค่าที่ออกมาจาก accelerometer มันเท่ากันไหมสีแดงเป็นวิวฟอสสีเขียวเนี่ยเป็นPSD นะครับ PSD ของ accelerometer นะ These are amplitudes, in fact, relatively consistent amplitude relationship between force and acceleration. นี่เป็น PSD ที่เป็นค่า amplitude นะฮะ n square ต่อ hertz เนี่ยความหมายก็เป็น PSD ของค่าแรงนะฮะและก็1ช่องจะหมายถึง10 เท่านะฮะเป็น10 เท่านะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูก็จะเห็นได้ว่าในช่วงแรกที่แต่มา0 ถึง 100 เฮิร์ตซ์เนี่ยนะค่ามันก็ทับกันเลยเท่ากันจากนั้นไปเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะต้องไปวิเคราะห์อีกทีแต่ว่าค่านี้น้อยมากนะครับตัวหลังที่มันต่างกันเพราะว่าค่ามันระดับเห็นไหมครับเป็นล็อกสเกลนะต่างจากแต่ที่มันต่างกันเนี่ยค่ามันแค่จะเป็นหลัก10 ยกกำลังลบเท่าไหร่400วันนี้ได้เพิ่มคือสรุปก็คือว่านี่เป็นหลักการของการที่จะ validate หรือว่า verify ข้อมูลที่ได้มาจาก viewport transducer โดยการใช้ accelerometer Summary. The wheel force transducer evaluation, simple installation, minimum setup after the transducer fabrication lead time. Again, these are custom. These are all special. 8 channels of data, wheel speed, wheel position, forces in X, Y, and Z axis, moments about X, Y, and Z axis. Consistent relative amplitude relationship between force and reference acceleration. Transducer resonances are not apparent up to 300 hertz, which would translate to the natural frequency of the material used. Approximately 20 Newton resolution at 8,192 hertz sample rate. 8,000 hertz sample rate for force channel. And this is your summary of the evaluation. เขาบอกว่าการติดตั้งของเขาเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะซิมเพิลนะก็เพราะอะไรก็ใช้วิธีการประกอบด้วยโบว์นะแล้วก็เซตอัพก็ใช้เวลาไม่นานจากนั้นก็คือเรื่องของข้อมูลที่ได้คืออะไรครับก็คือจะมีข้อมูลของแรง3แกนถูกไหมแล้วก็มีโมเมนต์3แกนแล้วก็มีอะไรครับมีสปีดแล้วก็มีตำแหน่งของรถนะแล้วก็จากการประเมินจากการ verify โดยการใช้ accelerometer เห็นได้ว่าเขาเปรียบเทียบให้เห็นว่า amplitude ระหว่างตัว force กับค่าของ accelerometer เนี่ยฮะมันก็ไม่ต่างกันนะฮะ consistent นะฮะแล้วก็ transducer ฉะนั้นเนี่ยไม่มีคือพบว่าระหว่างการ verify ตัว force transducer เนี่ย resonance ที่เกิดจากตัวมันเองไม่มีถึง300 เฮิร์ตซ์นะเห็นไหมฮะแล้วก็ resolution ของการอ่านค่าแรงเนี่ยที่2 กิโลกรัมโดยประมาณนะและสันติเรทก็คือเท่าไหร่ครับได้ถึง 8.19 กิโลเฮิรตซ์คือ 8,192 แล้วก็พอยต์ต่อวินาทีซึ่งก็สูงพอสมควรนะครับ One of the reasons that we did this was to provide ourselves an independent evaluation of our product, and LMS helped us do that. Through the years in our experience, of course, we've had other evaluations, but this is one that we put into the presentation. ก็เขาเอาข้อมูลนี้มาให้ดูนะว่าเป็นการประมาณว่า verify ตัวเองนะครับว่าก็ผ่านการ evaluate โดยลูกค้านะข้อมูลที่ได้มานี่ก็โชว์ว่าทุกอย่างก็ดีหมดนะฮะเพราะว่าไม่ใช่เอาข้อมูลไม่ดีมาโชว์อยู่แล้วนะฮะแต่จริงๆก็ข้อมูลก็ฟ้องชัดอยู่แล้วนะว่าบางพารามิเตอร์ที่เขาโชว์ให้ดูนี่ก็คือมีทิศทางหรือว่าเทรนด์ของการของความถูกต้องอยู่นะครับ WFT test advantages. So why do we do this? To improve the fuel economy, quality, comfort, profit of the vehicle, reduce cost, warranty, weight, reduced environmental impact, the footprint, the sound, emissions, etc. Satisfy homologation requests. Basically, how do you build several different automobiles on the same platform? Maintain highest safety and value. The WFTs
provide all of these advantages in your testing. Default transducer นะครับก็ถ้าพูดถึงประโยชน์หรือว่าข้อดีเขาเนี่ยคืออะไรบ้างหนึ่งก็คือว่าช่วย improve well economy คืออะไรนะประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานประหยัดเชื้อเพลิงนั่นหมายความว่าการออกแบบก็ดียิ่งขึ้นถูกไหมฮะน้ำหนักเบาลงนะครับคุณภาพดีขึ้นนะความทนทานนะสูงขึ้นคอมฟอร์ตที่เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ vibration จากกราฟเมื่อกี้เห็นว่าถ้าเกิดกรณีที่เราวัด default transducer แล้วเห็นว่ามี resonance เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราสามารถ redesign ตรงไหนได้ขยับจุดที่เกิด resonance เนี่ยออกไปให้ห่างยิ่งขึ้นก็ทำให้รถเราก็จะวิ่งขึ้นแล้วก็มีเสียงรบกวนนะครับอันต่อมาเรื่องวารันตีสำคัญสำหรับ OEM นะก็คืออะไรครับเราปัจจุบันไม่ทราบบางยี่ห้อเนี่ยกล้าวารันตีถึงเท่าไหร่นะ300,000 กิโลเมตรใช่ไหมหรือ10 ปีโดยประมาณถ้ายุโรปเนี่ยมัน10 ปีโดยส่วนใหญ่นะก็จะบอกว่า10 ปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่วารันตีรถได้แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ยังสามารถหาอะไรทดแทนได้นะครับแต่ผมไม่ทราบญี่ปุ่นนี่กี่ปีนะฮะแล้วก็ต่อมาคืออะไรครับลดค่าใช้จ่ายวารันตีเรทน้ำหนัก reduce environment impact นะข้อดีอย่างหนึ่งของการใช้ default คืออะไรครับก็คือว่าถ้าเราใช้แรงงานไม่ใช่คนมาติดเนี่ยคือการติดเซนเกตเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านก็มีประสบการณ์นะที่ติดได้ทุกคนเลยนะแต่คุณภาพที่ออกมาเนี่ยต่อให้มือหนึ่งกับมือสองเนี่ยผมว่าก็ปัญหาไม่เหมือนกันนะฮะแล้วแม้กระทั่งมือหนึ่งเองติดนะฮะวันนี้ติดออกมาดีอีกตัวนึงติดวันเดียวกันนะ reproduce เลยนะครับคือว่าติดวันเดียวกันด้วยคนเดียวกันด้วยเครื่องมือเดียวกันเวลาห่างกันไม่เกินชั่วโมงค่า2 ตัวไม่เท่ากันนี่คือปัญหาของการใช้คือหมายถึงว่าจริงๆแล้วมันอาจจะดีก็ได้แต่ว่าในแง่ของเวลามันเสียไปเพราะอะไรเพราะว่าความconsistency ไม่มีนะฮะบางทีอาจจะลำบากในการ clarify ว่ามันดีมันเท่าไหร่กันแน่อันต่อมาคืออะไรครับเรื่องของhomologation ถ้าจะว่าเป็นเรื่องของกรณีที่เราต้องทำผลิตให้กับหลายค่ายนะหลายมาตรฐานนะหลาย standard นะและเรื่องของ safety แล้วก็ value คงหมายถึง safety ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าถ้าเราทราบข้อมูลของ default transducer ข้อมูลรถถนนเนี่ยเราก็จะเอามาใช้ในการออกแบบรถแล้วก็ช่วงล่างเรื่องต่างๆให้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็ไม่เกิดปัญหาจากเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะส่วนหนึ่งของรถยนต์นะฮะที่มีปัญหาอุบัติเหตุนะครับถ้าเราไปดูข้อมูลของกรมทางหลวงนะเราจะพบว่าส่วนหนึ่งเป็นปัญหาที่เกิดจากรถยนต์เองนะครับแน่นอนครับพระเอกดำหนึ่งคืออะไรฮะต้องผู้ร้ายพระเอกก็คืออะไรฮะเมาแล้วขับนะแต่จากนั้นมาคืออะไรฮะความประมาทนะฮะแล้วก็เรื่องของสภาพรถยนต์สภาพถนนนี้ก็แก้ไม่ได้นะครับต้องแล้วแต่ท่านกรมทางหลวงเขานะฮะแต่ว่าเราต้องพยายามดูตัวเองในเรื่องการขี่นะอย่าเมาแล้วขับแล้วก็อย่าขับโดยประมาทนะครับส่วน value คืออะไรฮะ value คือว่าถ้าเราไม่สร้าง value ให้กับ product ของเราเองเนี่ยอย่างที่เมื่อเช้าคุณยุทธนะฮะได้พูดว่าอะไรนะฮะถ้าเราผลิตแค่ให้ OEM เนี่ยเราอยู่ได้นะแต่ว่ามันก็แค่พออยู่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่า OEM บังคับเราอะไรนะ ABC ต้องลดคอสตลอดเวลาใน Toyota เนี่ยนะฮะอะไรนะกี่เปอร์เซ็นต์นะต่อปีท่านทราบดีนะลดคอสทุกปีนะปัญหาคือว่าถ้าราคาเท่าเดิมลดคอสทุกปีทำได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็ต้องหาทางออกในการผลิตเรียก add value ของเราเข้าไปใน product ของเราเพื่ออะไรเพื่อเอาไปขายในตลาดหรือในยี่ห้อที่เขาให้ราคาสูงกว่านะฮะอะไรแบบนี้นะครับเพื่อการอยู่รอดทางธุรกิจนะครับ This is a flow of typical vehicle and component durability testing. This is something that you will become acquainted with if you are not already. You have the road load data, drive file development. Then you go into either vehicle durability testing or a 4-post or powertrain dyno simulation. So one way you go into an actual drive test or you go into a 4-post or simulation type test, which then goes into component durability. This is your standard flow. Everybody understand that? Flow ตัวนี้เนี่ยไม่ทราบใครทำตรงไหนบ้างครับมีคนทำในส่วนนี้ไหมฮะที่หนึ่งก็คือโรด data มีการวัดโรด data แล้วก็มาสู่การทำ drive file เนี่ยเคยทำไหม Every vehicle has to go through this, one way or the other.